และเสียง Sound Effect ทั้งหมดนี้นะครับถูกสร้างโดย AI จะเป็นไงไปลองฟังกันดูเลยครับ Eleven Lab นะครับแพลตฟอร์ม AI ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเสียงโดยเฉพาะเนี่ยได้ปล่อยตัวอย่างฟีเจอร์ใหม่ Sound Effect โดย AI นะครับจะเน้นไปที่การสร้าง Sound Effect ที่ตรงแล้วก็สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวภายในคลิปไม่ว่าจะเป็นเสียงบรรยากาศของผู้คนในงานเทศกาลเสียงคลื่นทะเลหรือว่าเสียงการเดินของผู้หญิงตอนนี้นะครับทาง Eleven Lab เนี่ยก็ได้เปิดให้เข้าไปลงทะเบียนรอใช้งาน Early Access กันแล้วเพียงแค่เพื่อนนะครับเข้าไปที่ X ของ Eleven Lab และคลิกเข้าไปที่โพสต์นี้ได้เลยและตอนนี้นะครับช่อง Storyboard ก็เพิ่งเปิด Twitter หรือว่า X แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามพวกเราได้ที่ @storyboardth ซึ่งเราจะอัปเดตข่าวที่นั่นเป็นที่แรกนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ